しまえばきっとสวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยสัตว์โลกน่ารักเรื่องสัตว์เลี้ยงค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วงั้นเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะไปกันเลยนิทานเรื่องตัวอะไรกำลังมาพิสมัยสุวรรณวารีแต่งเรื่องวรนาถสุวรรณวารีวาดภาพจัญญาเรืองมาลัยแต่งคำลุงดีมีโรงนาแสนน่าอยู่สัตว์ต่างๆหลับคุดคู้ดูน่าสบายอันตรายอันตรายเสียงอะไรดังกึกก้องตัวอะไรกำลังมาเป็ดไก่ตกใจร้องฟ้าผ่าฟ้าผ่าแมวหมาเห่าเสียงก้องฟ้าร้องฟ้าร้องหนูนกตกใจตื่นเสียงครืนครืนฟ้าถล่มแกะแพะร้องงอแงแม่จ๋าแผ่นดินไหวม้าวัวตื่นตกใจตายแน่เราภูเขาถล่มคลื่นคลื่นโครมโครมเสียงจู่โจมใกล้เข้ามาสัตว์น้อยใหญ่ต่างไขว่คว้าชะโงกหน้ามาแอบมองตัวอะไรกำลังมาค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าวันนี้ครูกิฟต์เตรียมอะไรมาให้เด็กๆดูคะค่ะเด็กๆก็จะเห็นสัตว์ต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะเช่นปลาเต่าหมูสุนัขไก่และสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยใช่ไหมคะวันนี้นะคะครูกิฟต์ก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วงั้นไปเรียนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงกับครูกิฟต์กันเลยค่ะสัตว์เลี้ยงนะคะก็คือสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนหรือเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านเองค่ะซึ่งสัตว์เลี้ยงนะคะมีหลายประเภทด้วยกันค่ะประเภทที่1นะคะสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนหรือเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านนะคะเช่นสุนัขแมวปลากระต่ายเป็นต้นค่ะอย่างเช่นสุนัขและแมวนะคะก็จะมีลักษณะรูปร่างที่มีขา4ขานะคะมีหู2ข้างและอาหารของสุนัขหรือว่าแมวนะคะก็จะรับประทานเป็นอาหารเมล็ดหรือว่าข้าวที่เด็กๆทานนั่นเองค่ะส่วนปลานะคะก็จะทานเป็นอาหารเม็ดนั่นเองค่ะและกระต่ายนะคะก็จะทานเป็นอาหารเม็ดหรือว่าแครอทนั่นเองค่ะค่ะและสัตว์เลี้ยงประเภทที่2นะคะคือสัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารค่ะเช่นหมูไก่วัวและก็เป็ดค่ะไก่และเป็ดนะคะก็จะมีปีก2ข้างมีขา2ข้างค่ะและจะมีปากแหลมๆประโยชน์ของไก่และเป็ดนะคะก็จะสามารถนำไข่ของไก่และเป็ดไปรับประทานได้ค่ะและอาหารของไก่นะคะก็จะมีข้าวเปลือกข้าวโพดค่ะส่วนหมูนะคะก็จะมีลักษณะมี4ขาตัวอ้วนกลมจมูกใหญ่ๆค่ะค่ะอาหารของหมูนะคะก็จะมีอาหารเม็ดแล้วก็ลำข้าวค่ะและวัวนะคะมี4ขามีสีดำขาวน้ำตาลค่ะและมีเขาค่ะวัวนะคะสามารถนำนมของวัวมารับประทานได้ด้วยค่ะประเภทที่3นะคะคือสัตว์เลี้ยงที่ไว้ใช้งานค่ะก็อย่างเช่นม้าควายลักษณะของม้านะคะก็จะมี4ขามีหน้ายาวนะคะสีของม้านะคะก็จะมีสีขาวสีน้ำตาลค่ะส่วนควายนะคะก็จะมี4ขามีเขา2ข้างนะคะสีของควายนะคะก็จะมีสีขาวสีดำค่ะควายนะคะก็จะเอาไว้ใช้งานอย่างเช่นการไถนาค่ะอาหารของม้าและควายนะคะก็จะเป็นพวกต้นหญ้าค่ะค่ะการป้องกันอันตรายจากสัตว์และความปลอดภัยจากสัตว์นะคะส
สัตว์เลี้ยงที่เด็กๆได้เลี้ยงไว้ เราไม่สามารถคาดเดาอารมณ์ของเขาได้ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ และการป้องกันอันตรายและความปลอดภัยจากสัตว์นะคะ ควรสวมใส่อุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ ก็คือถุงมือ รองเท้าบูท กางเกงขายาว เสื้อแขนยาว ไม้ตียุง และยากำจัดแมลงค่ะ ต่อมาเป็นความเมตตากรุณาแก่สัตว์นะคะ เมื่อเด็กๆเลี้ยงสัตว์แล้ว เด็กๆต้องให้ความรักความเมตตา ให้อาหารสัตว์ดูแลเอาใจใส่สัตว์ของตนเอง และเด็กๆอย่าลืมทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงของตนเองด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้หน่วยสัตว์โลกน่ารักกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องสัตว์เลี้ยงค่ะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องประเภทของสัตว์ ประโยชน์ของสัตว์ ลักษณะของสัตว์ อาหารของสัตว์แล้วก็การป้องกันอันตรายจากสัตว์นะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นความมีเมตตากรุณาต่อสัตว์ค่ะ ถ้าบ้านเด็กๆคนไหนนะคะ มีสัตว์เลี้ยงนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมให้ความรักความเมตตาต่อสัตว์เด็กๆก็อย่าลืมมอบความรักความเมตตาให้สัตว์นะคะ แล้วก็อย่าลืมมันดูแลทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงของตนเองกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเก๋ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย